ตอนนี้พาทุกคนเข้ามาถึงหมู่บ้านรุสนะคะหมู่บ้านนี้มีผู้คนอาศัยอยู่ไม่มากนะคะประมาณ800ครัวเรือนนะคะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะเรือสำหรับเช่านะคะใครจะมานั่งเรือนะคะก็จะเล่นนะจุดตรงนี้จะเป็นจุดที่ซื้อบัตรเข้าไปว่ายน้ำนะคะโอเคเป็นทะเลน้ำจืดสวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเพื่อนๆมาว่ายน้ำนะคะที่เมืองรุสนะคะเมืองรุสนะคะตั้งอยู่ที่จังหวัดโบเคลันของประเทศออสเตรียนะคะมีผู้คนอาศัยอยู่ประมาณ800ครัวเรือนนะคะเป็นเมืองเล็กๆแต่ว่าสวยงามนะคะเหมือนที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะจะเป็นทะเลสาบของที่นี่นะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนท่านใดนะคะที่ไม่อยากลงมาว่ายน้ำนะคะก็นั่งเรือได้นะคะชมเรือได้นะมีเรือให้เช่าด้วยนะคะหรือว่าจะนั่งเรือชมวิวนะคะก็ได้เหมือนกันเนาะSchätzchen wir jetzt hin? ตอนนี้กำลังหาร้านอาหารกันนะคะไปทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆไปดูว่าที่นี่มีอาหารแบบพื้นเมืองแบบไหนนะคะตามไปดูเลยค่ะตอนนี้ได้ไวน์ขาวมาแล้วนะคะ2 แก้วที่เหลือก็คอยแค่อาหารนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรSo, ein Kabeljaufilet, bitte. Kann ich Kabeljau? Ja, gerne. Ja, und einmal Wiener Schnitzel mit Reis. Wie? ตอนนี้อาหารเข้ามาแล้วนะคะเป็นปลาอีกจานหนึ่งนะคะเป็นอาหารของที่นี่นะคะเป็นหมูนะคะหรือเรียกว่าวินเนสนิเซนนะคะโอเคเดี๋ยวมาทานกันเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะหลังจากทานอาหารกันแล้วนะคะเรามาชมรอบๆของร้านอาหารกันนะคะ
Saat wo sind wir? Rust am Neusiedl. ค่ะตอนนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เมืองรุสนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดบัวเคลันของประเทศออสเตรียนะคะค่ะส่วนเรือที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ เรือที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ จะพาเราไปอีกภาคหนึ่งนะคะของทะเลสาบที่นี่นะคะ อีกฝากหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งชื่อว่าน้อยเซลันสีนะคะ เราก็สามารถนั่งเรือนี้ไปได้นะคะ ถ้าใครมีจักรยานนะคะ ปั่นจักรยานมานะคะ แล้วก็จักรยานขึ้นเรือไปได้เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นบรรยากาศนะคะของร้านอาหารที่นี่นะคะทานอาหารไปชมวิวสวยๆไปนะคะค่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเช่าเรือกันนะคะ แล้วเราก็ไปล่องเรือกันค่ะค่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเช่าเรือกันตรงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปล่องเรือกันค่ะKommt da Gewitter oder was? วิทย์ของไทยจุดตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่เช่าเรือนะคะเดี๋ยวเห็นราคานะคะ จะเป็นเรืออิเล็กทรอนิกส์นะคะและอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเรือฝั่งนี้นะราคาจะแตกต่างกันนะคะBoot, ja, eine Stunde. Eine Stunde. Trockenen Wassers bitte. Willst du nicht deine gehen? Ja. Hm? Bitte? Für dich. Kollege ist am dritten Stück und zahlen später, ja? Ah, dann später. Ja. Okay. So. Kollege dritten Stück. ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นท่าขึ้นเรือนะคะ ที่เช่าไว้เมื่อกี้นะคะ1 ชั่วโมงนะคะก็ประมาณ17 ยูโรนะคะค่ะตอนนี้จะพาเพื่อนๆไปขึ้นเรือกันนะคะโอเคนะคะ ส่วนเวลาขึ้นเรือนะคะก็จะมีคนดูแลอยู่นะคะพาเพื่อนๆไปร่องเรือกันนะคะทานข้าวเสร็จแล้วเนาะโอเคคอยนะคะตอนนี้คอยให้คนดูแลเรือปลดเรือให้พวกเรานะคะค่ะล่องเรือกันนะคะเพื่อนๆมาค่ะทุกคนวันนี้พามาว่ายน้ำเสร็จแล้วก็ล่องเรือกันต่อนะคะตามมาเลยค่ะมาค่ะทุกคนมาล่องเรือกันนะคะ มือใหม่หัดขับนะคะโอเคค่ะลมกำลังเย็นสบายนะคะ แล้วนะคะทุกคนตอนนี้เขากำลังอยู่กลางทะเลสาบนะคะบรรยากาศกำลังสบายมากค่ะตอนนี้ Da kannst du sagen, das sind so Hütten, wo man leben kann am Wochenende. ค่ะทะเลสาบตรงนี้ไม่ลึกมากนะคะจุดลึกสูงสุดนะคะก็จะอยู่ที่1.20 เมตรนะคะไม่ต้องกลัวนะคะตกลงไปก็ประมาณถึงคอหรือหน้าอกนะคะตอนนี้อยู่ที่จุดศูนย์กลางของทะเลสาบที่นี่นะคะ
Saya air kapten. ลมนะคะ ตอนนี้ลมกำลังสบายนะคะ ไม่ร้อนนะคะ นะคะ Din. Ah, dat links. Dat links. Jammer, ja. คลื่นค่ะคลื่นกำลังมา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปที่พามาว่ายน้ำวันนี้นะคะ ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะเมืองรุสตั้งอยู่ที่จังหวัดบัวกินหลังนะคะประเทศออสเตรียอยู่ห่างจากกรุงเวียนนาประมาณ1 ชั่วโมงนะคะขับรถส่วนตัวมานะคะสำหรับภาษาเยอรมันวันละคำวันนี้เรามาใช้คำว่า schwimmen นะคะ schwimmen แปลว่าว่ายน้ำนะคะสำหรับคลิปต่อไปจะพาเพื่อนๆทำอะไรและไปที่ไหน